เชื่อไม่ว่าฉากสุดท้ายของ EP 2 ในเด็กใหม่ The Reset สามารถจบแบบเดิมได้โดยไร้ดราม่าถ้าใช้หลักจิตวิทยาแบบเดียวกับภาพยนตร์สุดคลาสสิกอย่าง A Clockwork Orange ในการดำเนินเรื่องและสามารถอธิบายได้อีกว่าฉากนี้กับฉากนี้มีความหมายว่าอะไรมาเข้าเรื่องกันค่ะ EP 2 ค่อนข้างชัดเจนนะว่ามึงควรกลับไปรีเซ็ตตัวเองค่ะ พังยิ่งกว่า EP แรกแย่ยิ่งกว่าการเปลี่ยนคอนเซปต์ของแนนโนก็คงหนีไม่พ้นการสื่อสารที่ผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการไทยอินสินค้าแบบอีหยังวะสัญญาณมือของแนนโนที่สั่งคนได้ไม่ต่างจากน้องหมาและยังจะฉากทรมานที่ไม่ได้มีการทรมานอีกด้วยไอเดียที่หลากหลายและการผูกเรื่องที่มีปัญหาเราเลยไม่ได้เห็นฉากจบแบบที่ควรเป็นแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหัวใจหลักของ EP เนี้ยคืออะไรกันแน่ประเด็นหลักของตอนที่ 2 คือการปะทะกันระหว่างการควบคุมและการสมยอมเราจะเห็นว่าซีรีส์ตั้งใจเปิดเรื่องด้วยการใช้มุมกล้องที่ดูล่อแหลมคล้ายกับซีนในตำนานจาก Basic Instinct เพื่อสื่อถึงการมองร่างกายผู้หญิงเป็นเพียงวัตถุทางเพศวัตถุที่ไม่มีอำนาจปฏิเสธและถูกบังคับให้ก้มหัวต่อพวกชายแท้บ้ากามรวมถึงฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เลือกตัดสินเหยื่อแทนคนผิดตัวจริงเมื่อสิทธิ์ในการยินยอมถูกพรากไปจากเหยื่ออำนาจทั้งหมดจึงตกไปอยู่ในมือของคนถ่ายเพื่อทวงสิทธิ์นั้นคืนตลอด EP เราจะเห็นแนนโนอยู่ทีมเดียวกับเหยื่อเป็นผู้คุมเกมและมีเป้าหมายคือการสั่งสอนคนชอบแอบถ่ายจนนำไปสู่ฉากจบที่ผู้กำกับตั้งใจสื่อถึงการคืนอำนาจสมยอมให้ฝ่ายหญิงแต่ผลงานที่ออกมากลับกลายเป็นการตบหน้าคนดูด้วยการประกาศชัยชนะของทุนนิยมเพื่อบอกว่าคนดูก็ไม่ต่างจากแก๊งแอบถ่ายนี่หรอกกูบอกให้มึงดูมึงก็ต้องดูกูบอกให้มึงแดกมึงก็ต้องจริงๆแล้วแต่ละเหตุการณ์ใน EP นี้สามารถใช้หลักจิตวิทยาอธิบายได้ว่าทำไมไอ้แก๊งแอบถ่ายถึงชอบทำสันดานเดิมๆทั้งๆที่รู้ว่ามันผิดการดัดนิสัยมีผลยังไงแล้วไหนจะสัญญาณมือของแนนโนอีกพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่า operant conditioning อย่างเวลาเราอยากจะฝึกน้องหมาให้ทำตามคำสั่งมือแบบแนนโนเราต้องให้ขนมเป็นรางวัลเวลาน้องทำถูกเพื่อให้น้องทำพฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ operant conditioning หมายถึงพฤติกรรมไหนที่ทำแล้วได้รางวัลเช่นแอบถ่ายกกน.แล้วได้ทั้งเงินได้ทั้งงี้ก็จะส่งผลให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในทางกลับกันถ้าตอนกำลังแอบถ่ายถูกน้องหมาหมั่นเคี้ยวจนกระโดดกัดเข้าที่จูแบบที่หมอกขาวโดนสมองก็จะเริ่มเชื่อมโยงพฤติกรรมแอบถ่ายเข้ากับการถูกลงโทษทำให้หมอกขาวเริ่มรู้สึกกลัวและต้องกลับมานั่งคิดใหม่ว่าความผิดที่ทำไปมันคุ้มกับโทษที่ได้รับหรือเปล่าและถ้าวันหนึ่งหมอกขาวตัดสินใจกลับไปแอบถ่ายกกน.ของสาวๆอีกแต่รอบนี้และรอบต่อๆไปไม่มีนันโนะมายืนสั่งน้องหมาให้จู่โจมไม่มีผอ.สั่งลงโทษหมอกขาวก็จะกลับมาทำผิดแบบเดิมการใช้หลักจิตวิทยาเป็นเครื่องมือเพื่อเพิ่มชั้นเชิงในการเล่าเลยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่น่าจะพา EP นี้ไปสู่จุดจบแบบที่ผู้กำกับต้องการสื่อและผูกทุกไอเดียให้กลายเป็นเรื่องเดียวกันอย่างในฮอลลีวูดก็เคยมีหนังที่ทำสำเร็จมาแล้วอย่าง A Clockwork Orange หนังเรื่องนี้เล่าถึงนักโทษต้องคดีร้ายแรงคนหนึ่งที่เข้าร่วมการทดลองเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนใหม่ผ่านการควบคุมพฤติกรรมจากอาชญากรที่เคยคุกคามคนอื่นสู่การถูกลดอำนาจและตกอยู่ในสถานะผู้ถูกคุมซะเองและประเด็นนี้นี่แหละค่ะที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงเด็กใหม่ The Reset กับหนังเรื่องนี้ไว้ด้วยกันโดยแนนโนะทำหน้าที่เหมือนนักวิทยาศาสตร์ในหนังคอยสร้างสถานการณ์เพื่อทดสอบและคุมความประพฤติของแก๊งแอบถ่ายที่เป็นเหมือนนักโทษเพียงแต่ว่าภาพยนตร์มีวิธีเล่าและการสื่อสารกับคนดูได้ดีกว่าซีรีส์โดยการพาดพิงถึงหลักจิตวิทยาอีกแบบที่เรียกว่า classical conditioning ซึ่งคือการที่เราเชื่อมโยงของสองอย่างเข้าด้วยกันเกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้และการฝึกแบบซ้ำๆจนเกิดเป็นนิสัยหรือปฏิกิริยาตอบโต้แบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นคุณเห็นซูเปอร์แมนแล้วรู้สึกมีความหวังได้ยินแคลริลูแล้วทำหน้าแบบนี้พอนึกถึงตีนเห็นโลโก้ดำส้มแล้วนึกถึงความสุขที่ช่องอินละครมอบให้กับคุณการที่ดิฉันนั่งดูตอนจบของ EP 2 แล้วนึกถึงฉากในตำนานจาก A Clockwork Orange ก็ถือว่าเป็นผลของ Classical Conditioning เหมือนกันแต่ถ้าฟังมาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เก็ตแนะนำให้ไปดูฉากเปิดของ The Office Season 3 ตอน Phyllis Wedding ในลิงก์ที่เราแปะเอาไว้ด้านล่างนะคะเอาเป็นว่าภาพยนตร์ใช้หลักจิตวิทยาเป็นเครื่องมือในการเล่าประเด็นการควบคุมทางความคิดจิตใต้สำนึกและพฤติกรรมของคนวิธีการคือหลอกให้นักโทษกินยาหลอนประสาทก่อนจะบังคับให้ดูวิดีโอที่มีแต่ภาพรุนแรงดูเหมือนจะไม่ทรมานใช่ไหมล่ะคะเปล่าค่ะเพราะตามทฤษฎีแล้วถ้านักโทษคนนี้ถูกบังคับให้อยู่ในสภาพนี้ไปเรื่อยๆสมองจะเริ่มเชื่อมโยงความรุนแรงกับการถูกทรมานทุกครั้งที่นักโทษคนนี้เห็นการก่ออาชญากรรมก็จะรู้สึกคลื่นไส้ไม่สบายท้องโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฤทธิ์ของยาจนในที่สุดแค่เห็นภาพความรุนแรงต่อหน้าก็จะอาเจียนออกมาเองโดยไม่ต้องพึ่งยาอีกต่อไปและผลลัพธ์ที่ได้คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนกลายเป็นบุคคลใหม่ที่อยู่ในกรอบของสังคมส่วนคนดูอย่างเราก็ต้องกลับมานั่งคิดเอาเองว่าการถูกบังคับให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามยังถือว่าเป็นการสมยอมอยู่หรือเปล่าใน
ในเมื่อซีรีส์เด็กใหม่ The Reset ไม่เคยมีการเกริ่นถึงหลักที่เราว่ามาทั้งหมดแถมยังยัดเยียดสินค้าเข้ามาตลอดทั้งเรื่องมันเลยทำให้ชั้นเชิงในการเล่าประเด็นเซนซิทีฟหายไปจนเมสเสจเรื่องการถูกคุกคามการสมยอมและเพื่อนหญิงพลังหญิงไม่ได้ถูกสื่อออกมาในแบบที่ควรมันเลยพาคนดูกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เพศหญิงถูกมองว่าเป็นวัตถุทางเพศเหมือนเดิมท้ายที่สุดแล้วซีรีส์จะโดดเด่นได้ก็ด้วยเนื้อหาไม่ใช่การอวยสปอนเซอร์ EP 2 จัดไปค่ะ1 เต็ม 10และถ้าเราเอาหลักจิตวิทยาทั้ง2แบบมาปรับใช้กับเด็กใหม่ The Reset เราต้องเริ่มต้นด้วยการเกริ่นถึงหลักการเช่นแนนโนกำลังนั่งฝึกน้องหมาแล้วแก๊งสาวๆก็เข้ามาทักเฮ้ยแนนโนแกทำได้ไงสอนเราบ้างดิก็แค่ให้รางวัลเวลามันทำถูกคนก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวแนนโนจะฝึกพวกที่ชอบแอบถ่ายให้เชื่องเหมือนหมาเองหลังจากนั้นก็จัดการเด็ดคนในแก๊งทีละคนแบบที่เราดูในซีรีส์จนถึงฉากโซดาป๊อปถ้าอยากไว้สปอนเซอร์จริงๆแนะนำให้แนนโนเปิดกระป๋องทุกครั้งที่ดัดสันดานได้3ตัวนี้ดอยมีไฟหมางับจูจูกายภาพมือเอาให้มันหลอนหูกันไปข้างหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรพอได้ยินเสียงเปาะตามที่ต่างๆก็จะเริ่มอยู่ไม่สุขใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงว่าแนนโนจะโผล่มาเด็ดตัวเองตอนไหนนี่แหละค่ะพลังของ classical conditioning พอถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องแนนโนก็ประกาศบอกกับทุกคนว่าเสียงเปาะมันแค่น้ำจิ้มของจริงคือหลังจากนี้ต่างหากจากนั้นคนในแก๊งก็ถูกหยุมหัวโดนจับถางตาในขณะที่แนนโนเปิดกระโปรงให้ดูสุดท้ายการแอบดูของลับจะค่อยๆกลายเป็นความเจ็บปวดและในที่สุดการถกกระโปรงของแนนโนจะแสดงถึงการคืนอำนาจยินยอมให้ฝ่ายหญิงและเป็นการประกาศชัยชนะของเหยื่อจากการถูกคุกคามที่แท้จริงเฮ้ยมึงแล้วฉากชี้นิ้วสั่งคนให้จู่โจมเหมือนหมาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วยวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสื่อถึงอะไรถ้าใครรู้เม้นมาบอกกันด้วยนะจ๊ะ